เกลียดมึงจริงก็เลยโมหัวออกมาโมหัวคนแบบนี้ก็เรียกโมคนแบบไหนวะเนี่ยโมไม่ได้นะมาออกยากเขาบอกออกมาโอ้หัวออกมาเห็นเด็กมันกำลังตีกันจุลมุนวุ่นวายเลยมองฉันตัวไม่ได้รับไม่ได้นะคะไม่ใช่ไปห้ามเด็กเขาจะยุ่งนะคะแม่ไม่ชอบแล้วก็เลยบอกเด็กสองคนว่าเราเล็กข้ามว่าเดียวกันมีพ่อคนเดียวกันถึงจะคนละแม่ก็ตามทีนี่เหตุผลที่สุดเพลงคะเสร็จแล้วผมก็เลยกำลังห้ามเด็กดูดีนี่สินัทยาเนี่ยไม่ควรนะพอออกมาปั๊บด่าผมฉันทันทีไม่ฟังอีน้าค่ะอีลมเลยด่าเธอเลยเหรอด่าเพคะด่าว่าอะไรอีเหี้ยขนาดนั้นแล้วเทปเนี่ยเขาไม่เอามดเทปนะใครมดเทปให้ไปด่าเธออันนี้คือไม่แปลว่ามันจะแปลว่าโกหกโกหกที่คนไม่ถูกกันที่มันแปลถึงตอแหลด้วยนะนางเอกผิดคู่แล้วมึงเริ่มต่อยผู้ชายครับมันแพ้มานานกับว่าเอกกูใหญ่อีกคนไม่ใช่เวลานี้ที่มาโกงแบบเนี้ยเก็บแรงซีโอยไปท้องนโมตัสสะมานี่ลงมาข้างล่างอะไรก็ตามมาบ้านเป็นปมเป็นคนแก่หรือเปล่าแล้วไม่ขับคอดชีวิตนี้ก็มีการปีโป้ได้พี่อ๋อเพราะมาดูหนังญี่ปุ่นเยอะ